ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมในช่วงปี 90 เนี่ยทางอเมริกามักจะชอบดัดแปลงการ์ตูนหรือเกมญี่ปุ่นให้ออกมาเป็นต้นฉบับของตัวเอง ทั้งที่ก็มีการ์ตูนบ้านตัวเองอยู่แล้ว ที่บางอันก็ได้ฉายออกมาในสภาพที่แปลกหูแปลกตาคนดู แต่บางอันก็ไม่ได้ฉายแล้วถูกฝังลืมไปตลอดกาล ที่บางคนก็ว่าทางอเมริกาไม่คิดว่าต้นฉบับของญี่ปุ่นมันดีเท่าการ์ตูนตัวเอง บางก็ว่าเด็กอเมริกาไม่ชินกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นแบบตรงๆ หรือบางก็ว่ามันก็แค่ทางอเมริกาต้องการจะขายของเล่นและสามารถใช้ลิขสิทธิ์ตัวเองได้แบบยาวๆ โดยที่ไม่ได้ง้อญี่ปุ่น แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม มันก็มีผลงานที่ประสบความสำเร็จอยู่จริงๆ ครับ อย่างโวตอนผู้พิทักษ์จักรวาลที่เอามาจากอนิเมะเรื่องราชาอสูรโกเลออน Power Ranger ที่เอามาจากจูเรนเจอร์หรือโรโบเทคที่เอามาจากซีรีส์มาคอส แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าทีมงานที่สร้างผลงานจนประสบความสำเร็จลงมาทำการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นฉบับอเมริกาซะเอง วิบากกรรมครั้งนี้เลยตกไปที่การ์ตูนที่หลายๆ คนรักอย่างเซเลอร์มูนครับ ไปคุยกับลากมะม่วง แล้วก่อนที่จะไปพูดถึงฉบับอเมริกาเนี่ยผมก็คงต้องอธิบายเรื่องของเซเลอร์มูนแบบย่อๆให้ฟังกันก่อนครับ โดยที่เซเลอร์มูนเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักรบสาวแห่งดวงดาวที่ต้องต่อสู้กับจักรวรรดิชั่วร้ายพร้อมๆกับการใช้ชีวิตของเหล่าเด็กสาวในแต่ละวัน โดยเรื่องจะตามติดชีวิตของซึกิโนะอุซังิ เด็กสาวชั้นมัธยมต้นที่บังเอิญไปเจอกับแมวเอเลี่ยนประหลาดที่ชื่อลูน่า โดยที่ลูน่าก็ได้ให้เข็มกลัดกับปากกาแปลงร่างให้กับอุซังิทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นนักรบแห่งดวงจันทร์เพื่อทำการต่อสู้กับราชินีเบริลและอาณาจักรดาร์คคิงดอม โดยที่ตำแหน่งนักรบเซเลอร์จะคล้ายๆกับผู้พิทักษ์ประจำดวงดาวต่างๆที่ได้รับพลังจากดวงดาวนั้นๆโดยมีหน้าที่หลักคือการปกป้องจักรวาลไปพร้อมๆกับการหาร่างจุติใหม่ของเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์ที่ชื่อไซเรนิตี้ที่มาจุติใหม่โดยที่มีเหล่าเซเลอร์ชุดแรกคือซึกิโนะอุซังิเซเลอร์มูนอามิมิซึโนะเซเลอร์เมอร์คิวรีคิโนะเลเซเลอร์มาคิโนะมาโคโตะเซเลอร์จูปิเตอร์และไอโนะมินาโกะเซเลอร์วีนัสก่อนที่จะมีเหล่าเซเลอร์คนอื่นๆตามมาทีหลังที่นอกจากนี้ก็จะมีหน้ากากทักซิโดที่คอยมาช่วยเหลือเหล่าบรรดานักรบเซเลอร์อยู่ตลอดที่หลังจากนี้จะเป็นยังไงตัวละครไหนกลับชาติมาเกิดเป็นใครบ้างผลึกเงินมายามันทำอะไรได้ตัวตนที่แท้จริงของหน้ากากทักซิโดคือใครผมขอแนะนำให้คุณลองไปดูเซเลอร์มูนฉบับออริจินอลถ้าอยากดูแบบสัมผัสบรรยากาศเก่าๆแต่ก็จะมีตอนเสริมเยอะขึ้นมาหน่อยจำนวนทั้ง5ภาค200ตอนหรืออยากดูแบบรวบลัดและตรงตามต้นฉบับมังงะเป๊ะๆก็เซเลอร์มูนคริสตัลจำนวนตอนทั้งหมด39ตอนกับมูฟวี่อีก4ตอนได้เลยครับแล้วหลังจากที่เซเลอร์มูนถูกทำเป็นอนิเมะและออกฉายในประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกมันก็ได้รับความนิยมแบบถล่มทลายเนื่องจากตัวเนื้อเรื่องที่เป็นแนวใช้ชีวิตประจำวันของเหล่าเด็กสาวพ่วงกับการแปลงร่างเป็นสาวน้อยเวทมนต์ต่อสู้กับเหล่าร้ายที่ไม่ได้เหมือนกับการ์ตูนตาหวานทั่วไปทำให้เซเลอร์มูนประสบความสำเร็จและถูกนำมาฉายในต่างประเทศภายในระยะเวลาที่ไม่นานนักแต่พอตอนที่จะเอามาฉายในอเมริกาทางซาบันเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เพิ่งประสบความสำเร็จมาจากการทำ Power Ranger ก็เลยอยากจะลองนำเซเลอร์มูนมาทำเป็นฉบับของอเมริกาดูบ้าง เนื่องจากเห็นถึงศักยภาพของเรื่องนี้ที่อาจจะสำเร็จเหมือนพวก Power Ranger ก็ได้ ทางซาบันก็เลยทำการนำลิขสิทธิ์มาจากโตเอแอนิเมชันเพื่อนำมาทำเป็นของตัวเอง โดยมีความต่างคือ มันจะเป็นการผสมผสานระหว่างซีรีส์คนแสดงกับการ์ตูนเข้าไว้ด้วยกัน และปรับบทให้ดูเป็นซีรีส์วัยรุ่นอเมริกายุค 90 มากขึ้น และสุดท้ายมันก็ได้ออกมาเป็นตอนไพลอตที่ชื่อซาบันมูนหรือเซเลอร์มูนอเมริกา Sailor, Sailor Moon. เปิดเรื่องมาเราก็จะได้ยินเสียงผู้บรรยายเล่าว่าการละครั้งหนึ่งณการเวลาและจักรวาลที่ห่างไกลมันได้เกิดสงครามทั่วทุกคนทุกแห่งจากควีนเบริลและกองกำลังที่ชั่วร้ายของนางที่
ที่ทำการทำลายล้างทุกคนทุกแห่งเพื่อขโมยอัญมณีพลังแห่งดวงดาวทั้ง5ราชวงศ์แห่งดวงดาวที่นำโดยควีนเซเลนิตี้จึงต้องผนึกกำลังกันเพื่อทำการต่อสู้กับควีนเบลิวควีนเซเลนิตี้เลยจัดงานสมรสระหว่างลูกสาวตัวเองอย่างเจ้าหญิงเซเลอร์มูนกับเจ้าชายแดเรียนที่ทำไมไม่ใช้ชื่อเอดิเมียนก็ไม่รู้เหมือนกันโดยมีบรรดาเพื่อนสาวนักรบมาร่วมยินดีด้วยอย่างเซเลอร์มาเซเลอร์เมอร์คิวรีเซเลอร์วีนัสและเซเลอร์จูปิเตอร์แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ดูดปากกันยานรบเขาควายของมาเลฟิเซนต์ควีนเบลิวก็โผล่มาจากท้องฟ้าก่อนที่จะส่งลูกสมุนถือปืนมาพังงานแต่งเจ้าชายแดเรียนเลยลงมาขาหน้าคู่ใส่ลูกสมุนตัวหนึ่งแล้วพยายามจะแย่งปืนจากมนุษย์แมวที่ไม่รู้มาจากไหนโดยที่เจ้าหญิงทั้ง4ก็จะพากันขี่สปีดโบ๊ทไปขัดขวางบรรดาลูกสมุนของควีนเบลิวที่เหลือโดยมีเจ้าชายแดเรียนที่ตอนนี้ต้องขี่เรือสำเภาอวกาศพาราชวงศ์ที่เหลือหนีไปยังโลกแล้วเซเลอร์มูนก็ไปหาควีนเซเลนิตี้เพื่อรับจี้บรรจุพลังแลกเงินมายามั้งแล้วพากันหนีไปยังโลกโดยที่มีลูน่าที่โดนไว้วอตชิ่งแล้วตามมาด้วยแต่ก่อนที่จะได้พากันไปไหนยานลบเขาควายก็ยิงเรือสำเภาอวกาศจนแตกละเอียดทำให้เหล่านักรบเซเลอร์ต้องวาร์ปหนีไปยังโลกแค่5 คนโดยที่มีมาเลฟิเซนต์ตามด่าลับหลังก่อนที่ภาพจะเปลี่ยนจากการ์ตูนมาเป็นคนแสดงที่ให้เห็นถึงเซเลอร์มูนที่ตอนนี้ใช้ชื่อวิกตอเรียกำลังนั่งมองดาวอย่างเหงาหงอยก่อนที่จะมีเพื่อนเข้ามาในห้องแล้วบ่นเรื่องลิปสติกให้ฟังพร้อมให้วิกตอเรียรีบแต่งตัวไปงานเต้นรำแล้วหลังจากนี้อีก3 นาทีท้วนคุณก็จะได้เห็นเหล่าบรรดานักรบเซเลอร์พากันมานั่งเต้น MV ยุค 90 Should I be smashing in white or sophisticated in black? What happened to Pretty in Pink? Her talking cat Luna gives her advice. The princess spiders stand by your side. Sailor, Sailor Moon. Sailor, Sailor Moon. ก่อนที่ลูน่าจะทำการปิดเทปเพื่อเตือนวิกตอเรียว่าอีแก่เบลิวกำลังโจมตีดาวพฤหัสอยู่รีบแปลงร่างแล้วไปจัดการกับมันได้แล้วก่อนที่เซเลอร์มูนเวอร์ชั่นนี้จะได้ทำการแปลงร่างให้เราดูครั้งแรกจากภาพ3 มิติเป็น2 มิติ Jupiter. Sailor Mercury. Sailor Mars. Sailor Venus. The Princess Warrior. และพากันขี่สปีดโบ๊ทไปจัดการลูกสมุนควีนเบลิวที่ดาวพฤหัสแล้วหลังจากที่ทั้ง5แสดงพลังจัดการลูกสมุนมาสักพักใหญ่ๆกีกี้ตัวใหญ่ที่เป็นปีศาจดิสเหนียวก็เดินท่อมๆออกมาเซเลอร์เมอร์คิวรีเลยอาสาจะขี่ฮอตวิวไปจัดการกับมันแต่ก็โดนปีศาจดินเหนียวตบจนล่วงจากฮอตวิวลงไปนอนกองกับพื้นเซเลอร์มูนเลยทำการยิงพลังฟอสใส่ปีศาจดินเหนียวโทษฐานทำร้ายคนพิการแต่ปีศาจดินเหนียวก็กันไว้ได้ทันก่อนที่มันจะปาพลังกลับไปใส่คืนจนเซเลอร์มูนล้มกระเด็นและก่อนที่สถานการณ์จะแย่ไปมากกว่านี้ดอกกุหลาบปริศนาก็ตกลงมาก่อนภาพจะปรากฏให้เห็นถึงหน้ากากทักซิโดเซเลอร์มูนเลยได้โอกาสเลยทำการใช้พลังปาใส่ปีศาจดินจนมันล้มลงแล้วแพ้ไปในที่สุด This is where โดยที่หน้ากากทักซิโดที่มาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วหายไปดื้อๆทำให้ทั้ง5 คนต่างสงสัยว่าเขาคนนั้นเป็นใครกันก่อนภาพจะตัดกลับมาในชั้นเรียนที่วิกตอเรียกำลังนั่งฝันหวานถึงหน้ากากทักซิโดจนอาจารย์ต้องมาถามเธอเลยหันกลับมาหากล้องพร้อมยิ้มใส่สวยๆแล้วก็จบบริบูรณ์ผมก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเหมือนกันครับว่ามันดีหรือเปล่าแม้ว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างของเซเลอร์มูนมันยังจะอยู่ครบก็ตามแต่หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปจนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปลี่ยนไปทำไมแล้วหลังจากที่ตอนไพลอตนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยทางแอตแลนติกฟิล์มและทางตูนเมเกอร์ทางซาบันก็เลยต้องการจะเอาไปฉายในช่อง Fox อเมริกาตอนวันเสาร์เพื่อให้เด็กๆได้ดูแต่ข้อตกลงมันก็ดันล้มเหลวทางช่อง Fox อเมริกาเลยทำการเอาอนิเมะเซเลอร์มูนต้นฉบับมาฉายแทน
และหลังจากการตกลงกับทางญี่ปุ่นและตัวอาจารย์คนแต่งอย่างอาจารย์นาโอโกะทาเคอุจิ มันก็ได้เกิดปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์จนไม่มีใครเอามาทำต่อ แม้ทางตัวตูนเมเกอร์เอง จนเซเลอร์มูนฉบับนี้ได้สูญหายไปนานกว่า 30 ปี จนกระทั่งช่องยูทูบเบอร์อย่างคุณเลโมนาได้ทำการปล่อยสารคดีลงช่องตัวเองในปี 2022 เธอได้ทำการร่วมมือกับนักข่าวจากสำนักข่าวโคตาคุจนเธอสามารถหาตอนนำร่องนี้ได้จริงๆ และปล่อยออกมาให้คนทั่วโลกรู้ว่ามันมีเซเลอร์มูนเวอร์ชั่นที่หายสาบสูญนี้อยู่จริงๆ ที่ถ้าคุณอยากดูคลิปของคุณเลโมนาที่เป็นสารคดียาว1 ชั่วโมงครึ่ง คุณสามารถค้นหาที่ช่องของคุณเลโมนาได้เลยครับ เพราะน่าจะมีหลายๆ อย่างที่ผมตกหล่นกับผิดไป เนื่องจากผมสรุปมาแค่สั้นๆ นิดเดียว แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเซเลอร์มูนฉบับนี้ตรงกับต้นฉบับมากน้อยแค่ไหน